เกี่ยวกับวัดชัยวัฒนารามวัดชัยวัฒนารามเป็นวัดที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของไทยตั้งอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยาวันนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าประสาทธงในปีพ.ศ. 2013เพื่อระลึกถึงใจที่นาทางการสงครามกับพม่าสงครามครั้งนั้นเป็นส่วนหนึ่งของสงครามอยุธยากับพม่าวัดมีศรัทธาภัตยาคาสมที่อบน้ำแบบคมซึ่งแสดงถึงความรุ่งเรื่องของอาณาจักรอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในอดีตเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมและการค้าทั้งให้มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยขอบคุณครับ